หน่อยใครที่เข้ามาแล้วก็ลงทะเบียนก่อนนะครับแล้วก็เรามีเจลล้างมือให้นะฮะแล้วก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วมานั่งเลยเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันก่อนเข้ากิจกรรมนะฮะขอเสียงชาวหัวหินหน่อยอ้าวอยู่ต่อเลยได้ไหมอย่าปล่อยให้เธอก็รู้ทั้งหัวใจฉันอยู่ที่เธอหมดแล้วตอนนี้อย่าได้ยินคำน่ารักแทนคำบอกลาเมฆฝนบนฟ้าคงรู้ดีคืนนี้ให้ฉันได้อยู่ใกล้ๆเธออีกรอบอ้าวสวัสดีครับพี่เบลนะครับปรบมือได้ครับสวัสดีครับพี่ภูนะครับผมสวัสดีนะคะน้องๆสวัสดีค่ะก็โอเคค่ะก็อันนี้นะคะพี่ๆเนี่ยมาจากAfternoon Tea Music ก็คือเหมือนกับว่าเป็น YouTube Channel แล้วก็เป็น Facebook Page นะคะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับทฤษฎีดนตรีอะไรพวกนี้นะคะใช่แล้วก็คือเหมือนกับพวกเราก็มีความคิดว่าอยากจะทำค่ายที่เหมือนกับว่าให้ความรู้ดนตรีผ่านกิจกรรมต่างๆนะอันนี้จัดเป็นครั้งแรกเลยนะคะน้องๆใช่ครั้งแรกเลยนะคะดีใจไหมช่วยพี่ๆเลยนะคะก็พี่ชื่อพี่วิวนะคะแล้วก็ชื่อพี่กวางนะคะแล้วก็อันนี้ได้รับเกียรติจากพี่ๆแคนดี้ป๊อปค่ะพวกเรากำลังสบายปรบมือพันพวกเรากำลังสบายปรบมือพันพวกเรากำลังเป็นสุขหมดความทุกข์ไปแล้วทุกสิ่งอย่ามัวมาวิ่งอะไรกันเราจงปรบมือพันนับตลอดนับตลอดนับอย่างนี้รอดอ1 2 3โอเคนับตลอดนับเฮ้ยการแล้วมันจะเป็นเพลงนี้1 คนค่ะโดยด่วน ดีครับเดี๋ยววันนี้พวกเรานะฮะจะมาร้องเพลงหัวหินนะครับในเวอร์ชั่น4 พาร์ท
จะเป็นยังไงนั้นเชิญรับชมรับฟังได้เลยครับผมดูเสียงแรกก่อนนะ One, two, three โรงเรียนพวกเราโรงเรียนพวกเราอยู่หัวหินอยู่หัวหินมีทะเลและหาดทรายมีทะเลและหาดทรายแสนสบายแสนสบายโรงเรียนพวกเราโรงเรียนพวกเราอยู่หัวหินอยู่หัวหินมีทะเลและหาดทรายมีทะเลและหาดทรายแสนสบายแสนสบายวันนี้ขอขอบคุณน้องๆทุกคนมากกว่ามือเลย